สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ชาแนลของหมอนัทยิปซีพันล้านผู้เชี่ยวชาญด้านการดูดวงความรักโดยเฉพาะนะคะวันนี้หมอจะมาอธิบายให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งนะคะว่าทำไมค่ะส่งข้อความไปแล้วเนี่ยเขาถึงไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆทั้งสิ้นกลับมาเลยนะคะลองย้อนไปดูคลิปหมอเก่าๆนะคะหมอก็ได้อธิบายไว้แล้วเนอะว่าลักษณะข้อความแบบไหนค่ะที่ควรจะส่งไปนะคะลองย้อนไปดูเนาะมันก็มีบอกอยู่นะคะแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ย้อนไปถึงคลิปนั้นนะคะเพราะฉะนั้นค่ะจะมาอธิบายให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งนะคะว่าข้อความแบบไหนค่ะที่คุณควรที่จะส่งไปนะคะหรือทำไมค่ะส่งข้อความไปแล้วเนี่ยไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆทั้งสิ้นเมื่อไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆทั้งสิ้นแล้วเนี่ยนะคะตัวเราเองก็จะรู้สึกยังไงคะรู้สึกเฟลนะคะและรู้สึกว่าอ้าวมันจบแล้วอะเกมโอเวอร์แล้วอะไรแบบนี้ยังไม่จบค่ะนะคะเราลองมาพิจารณาดูค่ะในระหว่างที่ก่อนที่คุณเนี่ยจะส่งข้อความไปนะคะไม่ว่าคุณจะ no contact อยู่หรือว่าคุณจะส่งข้อความไปง้อแฟนหรือส่งข้อความไปขอคืนดีหรืออะไรก็ตามนะคะที่จะส่งข้อความไปหาคนรักเนี่ยคุณยังมีเวลาค่ะนะไม่ควรที่จะเร่งรีบในการที่จะส่งข้อความนั้นออกไปนะคะอย่างแรกเลยนะคะเป็นอะไรที่ส่งไปแล้วเนี่ยเขาต้องตอบกลับแน่นอนนะคะอันนี้เป็นข้อความที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าให้เขารู้สึกว่าเมื่อได้รับข้อความนี้แล้วอ่ะรู้สึกอยากที่จะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยต้องรู้สึกร้องเฮ้ยขึ้นมาทันทีนะคะอันนี้เป็นข้อความที่คุณเนี่ยควรจะส่งไปมากที่สุดนะแล้วในเมื่อคุณเองเนี่ยรู้ตัวของแฟนเนี่ยรู้ความชอบของแฟนของคุณเนี่ยดียิ่งกว่าใครทั้งสิ้นนะคะก่อนหน้านี้คุณเคยคบกันอาจจะ1ปี2ปี3ปีหรือ7-8ปีก็ตามค่ะคุณย่อมรู้อยู่แล้วนะคะว่าความชอบของแฟนคุณเนี่ยคืออะไรนั่นเองเพราะฉะนั้นค่ะคุณจะดึงเอาความชอบของแฟนของคุณเนี้ยออกมานะคะแล้วเรามาคัดกรองกลายเป็นข้อความนะอันนี้เป็นวิธีที่แบบง่ายมากง่ายที่สุดจริงๆนะคะอย่างแรกเลยค่ะความชอบของแฟนคุณคืออะไรลองนั่งนึกดูก่อนนะสำหรับหมอเนี่ยนะคะความชอบเหรอหมอชอบพวกเครื่องเขียนปากกาดินสอหนังสือกระดาษอะไรพวกนี้นะคะทุกอย่างจะต้องแบบน่ารักหรือไม่ก็เกี่ยวกับพวกคิตตี้เกี่ยวกับพวกซาริโอนะอันนี้ถ้าสมมุติใครมีความชอบที่แฟนของคุณเนี่ยมีความชอบเหมือนกันเนี่ยนะคะก็ลองดูนะอย่างหมอเนี่ยชอบเครื่องเขียนใช่ไหมชอบอุปกรณ์ชอบปากกากระดาษสมุดคิตตี้อะไรพวกนี้นะคะแล้วถ้าจะส่งข้อความมาง้อหมอล่ะคะควรจะส่งเป็นยังไงดีให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งติ๊กตัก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 นะเมื่อเวลาที่จะส่งข้อความมาค่ะคุณควรที่จะส่งข้อความที่เกี่ยวกับของที่คนรักของคุณชอบนะอย่างของหมอเนี่ยเครื่องเขียนพวกคิตตี้อะไรพวกนี้อันนี้คือคีย์เวิร์ดง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะคุณลองเซิร์ชดูก็ได้นะคะช่วงนี้ในอินเทอร์เน็ตช่วงนี้เราก็มีอินเทอร์เน็ตมี Google เนี่ยให้หาข้อมูลอะไรหลายๆอย่างก่อนอื่นเลยค่ะลองเซิร์ชใน Google นะคะเขาจัดบูธคิตตี้ที่ไหนบ้างนะบูธคิตตี้ที่ลดราคาเนี่ยมันมีที่ไหนบ้างสมมุติเซิร์ชมาแล้วค่ะได้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวโอ้ยไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะคะอยู่ใกล้ๆแถวบ้านหมอเนี่ยแหละก็ไม่ใกล้ก็สักพักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะการที่คุณจะส่งข้อความมาค่ะข้อความของคุณควรจะเป็นรู้ไหมว่าเมื่อวานเนี้ยไปเดินห้างเจออะไรมานี่นะส่งไปแค่นี้พอสั้นๆรู้ไหมว่าเมื่อวานไปเดินห้างเนี่ยเจออะไรมาแค่นี้พอนะแล้วคนที่ได้รับข้อความจะรู้สึกยังไงคะลองมองกลับเป็นตัวเองดูนะว่าเฮ้ยได้รับข้อความแบบนี้จากคนรักเก่าเนี่ยเป็นเราจะรู้สึกยังไงต้องรู้สึกอยากรู้อยากเห็นเป็นธรรมดานะคะเราก็จะตอบกลับไปค่ะว่าไปเจออะไรมาหรืออะไรเหรออะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วประโยคต่อไปที่คุณจะส่งกลับมาก็คือเป็นเรื่องของคิตตี้ที่หมอชอบนั่นเองนะคะประโยคต่อไปที่ควรจะส่งกลับไปก็คือเมื่อวานไปเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวเจอบูธคิตตี้ลดราคาหนักมาก 70-80% เลยนี่นะเป็นการดึงดูดความสนใจค่ะเป็นการเรียกร้องความสนใจเขาแล้วเมื่อเขาเห็นของที่เขาชอบลดราคาเนี่ยเขาจะตอบกลับมาว่ายังไงคะไม่ต้องมายุ่ง
อย่างนี้เหรอมันก็ไม่ใช่ถูกไหมเป็นหมอจะตอบกลับไปว่าขอบคุณมากๆเลยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมีซุ้มคิตตี้ลดราคาอยู่นะบางทีเราอาจจะชอบแต่เราก็ไม่ได้ติดตามนะคะหรือค่ะกรณีที่คนรักของคุณเนี่ยชอบ BNK เอามากๆนะแล้วบังเอิญเนี่ยคุณได้บัตรจับมือมา1 ใบนะคะหรือคุณอาจจะไปแอบซื้อมาก็ได้นะคุณก็ส่งข้อความไปว่าต้องไม่เชื่อแน่เลยว่าฉันเนี่ยได้รับอะไรมาอ่ะตอนนี้แฟนของคุณเริ่มรู้สึกยังไงคะเริ่มรู้สึกแบบอะไรอ่ะได้อะไรมาก็จะต้องมีการตอบกลับอย่างแน่นอนนะอันนี้เป็นเหมือนการแบบว่าเกมบังคับไกลๆว่ายังไงก็เขาก็จะต้องตอบกลับเรามาแน่นอนนะคะอย่างเช่นต้องไม่เชื่อแน่เลยว่าได้อะไรมานะแล้วเขาก็จะตอบกลับมาถามว่าได้อะไรมาหรอเราก็เลยจะตอบกลับไปอีกครั้งหนึ่งว่าได้บัตรจับมือกับเชอปรางมาอยากได้ไหมเพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมเพราะเราเองก็ไม่ใช่แฟนคลับ BNK แต่เรารู้ว่าเธอชอบนะเราก็เลยส่งข้อความมาถามเป็นยังไงคะเขาก็จะต้องตอบว่าอะไรอยากได้อยู่แล้วเพราะในเมื่อเป็นแฟนคลับขนาดนั้นนะคะมีหรอใครจะไม่อยากได้นะและยิ่งเป็นของฟรีด้วยอ่ะนะแต่บัตรจับมือเหมือนหมอจะเห็นเขาขายอยู่ใบละแบบ300-400มั้งนะเพราะฉะนั้นลงทุนสักนิดนึงค่ะนะลงทุนสักหน่อยซื้อมาหน่อยอะเอามาทำเป็นข้ออ้างเพื่อจะหาเรื่องคุยกับเขานะคะการโต้ตอบกันในเชิงนี้ค่ะมันจะทำให้คุณเนี่ยได้รับพลังงานบวกกันและกันนะคะเขาเองก็จะรู้สึกว่าเนอะเธอยังทำอะไรแบบยังนึกถึงเราอยู่เลยอะนะแบบเฮ้ยดีมากเลยอะทำไมแบบบัตรนี้เราหามานานแล้วแต่แบบไม่มีเวลาไปซื้อแล้วช่วงนี้มันก็หมดสต็อกไปเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้แต่บังเอิญที่เธอไปซื้อมาได้อะไรอย่างนี้นะคะหรือค่ะมีคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์ได้บัตรฟรีมาแถวหน้าสุดเวอร์มากเนอะนะคะคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์ที่จะถึงนี้ค่ะได้บัตรฟรีแถวหน้าสุดมา2 ใบนะคะแล้วคุณเองก็รู้ค่ะว่าแฟนของคุณเนี่ยเป็นแฟนคลับของ Blackpink นะคะส่งข้อความไปเลยค่ะเธอรู้ไหมว่าเราได้อะไรมาได้บัตรอะไรมาเธอต้องไม่เชื่อแน่ๆเราไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะได้บัตรนี้มาถ้าไม่ตอบกลับเนี่ยก็ไม่รู้จะยังไงแล้วอ่ะหมอว่ายังไงเขาก็ต้องตอบกลับแน่นอนเขาก็จะอย่างน้อยเขาก็จะต้องถามแหละว่าอะไรเหรอเพราะมันเป็นการส่งข้อความแบบนี้มันเป็นการกระตุ้นความอยากรู้นะคะกระตุ้นเพื่อให้เขาเนี่ยโต้ตอบกับเราในเชิงบวกนั่นเองนะคะถ้าเขาโต้ตอบกับเราในเชิงบวกเนี่ยหลังจากที่คุณ no contact ไป1 เดือนแล้วเนี่ยไม่ได้คุยกันเลยนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาภายใน1 เดือนนี้นะคะเมื่อครบ1 เดือนแล้วค่ะคุณก็ส่งข้อความพวกนี้ไปนะคะมันจะเป็นเหมือนการเริ่มจีบกันใหม่ๆนะคะมันจะเป็นเหมือนการปรับเปลี่ยนทัศนคติของเขาที่มีต่อคุณได้ด้วยนั่นเองนะคะสิ่งที่เราควรจะได้จากเขาในการส่งเมสเสจไปก็คือพลังงานบวกนั่นเองนะคะพลังงานบวกหรือการคิดบวกต่างๆค่ะจากเขาที่มีให้เรานะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าส่งข้อความไปว่าทำอะไรอยู่เป็นคุณจะรู้สึกยังไงเป็นหมอก็คงหยิบมือถือขึ้นมาดูแล้วก็วางปล่อยไปปล่อยข้อความนี้ไปมันเป็นข้อความที่แบบไม่มีอะไรให้น่าดึงดูดไม่น่าจะให้เราปฏิสัมพันธ์ต่อไปอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะรู้สึกแบบอะไรส่งข้อความอะไรมานะเมื่อลองย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะตอนแฟนเก่าที่คบกันมานานมากๆคนที่คบมา7 ปีคนนั้นค่ะหลังจากที่เลิกกันแบบเด็ดขาดไปแล้วนะคะเราเลิกกันเมื่อประมาณต้นปีนะคะเราผ่านไปช่วงปลายปีค่ะเขาก็ส่งข้อความมาถามหมอว่าปีใหม่ไปเที่ยวไหนเป็นข้อความธรรมดาแบบเบสิกมากแล้วรู้ไหมคะหมอตอบกลับไปว่ายังไงหมอหยิบมือถือขึ้นมาอ่านค่ะเราก็วางทิ้งไปเลยไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกแน่นอนนะคะเพราะว่าเราเป็นอารมณ์แบบว่าทำไมฉันต้องตอบเธอด้วยทำไมฉันต้องตอบคำถามนี้ปีใหม่ไปไหนมันก็เรื่องของฉันปะอะไรอย่างนี้นะคะอันนั้นคือสิ่งที่หมอคิดณจุดนั้นนะคะแต่ลองกลับกันค่ะถ้าเขาส่งข้อความมาบอกว่าเนี่ยรู้ไหม Adventure เนี่ยที่อะไรแบบ
เหมือนแอดเวนเจอร์ของสะสมแอดเวนเจอร์ที่ตัวเองตามหาอยู่เนี่ยมันมีวางขายแล้วนะถ้าเป็นอย่างนั้นอะหมอก็จะรีบตอบกลับไปว่าที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะมันเป็นการดึงดูดความสนใจจากเราให้ไปอยู่ที่เขาให้ไปอยู่ที่ข้อความที่เขาส่งมาได้นั่นเองนะคะอย่าส่งไปค่ะทำอะไรอยู่ปีใหม่ไปเที่ยวไหนตอนนี้ว่างหรือเปล่าว่างคุยไหมสะดวกคุยไหมขอคุยด้วยได้ไหมตัดทิ้งไปได้เลยนะคะไม่มีประโยชน์อะไรแน่นอนค่ะคือหมอย้ำหมอเน้นในหลายคลิปในคลิปก่อนนู้นแล้วเนอะที่ว่าจะส่งข้อความไปง้อแฟนอย่างไรนะคะซึ่งบางคนเนี่ยก็คงเปิดย้อนไปไม่ถึงนะก็เลยวันนี้ก็เลยเอาเทคนิคมาใหม่มาบอกให้ใหม่นะคะหรือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งค่ะนอกจากจะกระตุ้นความสนใจแล้วเนี่ยยังทำให้คุณและเขาเนี่ยหวนย้อนรำลึกถึงวันเก่าๆที่คุณกับเขาเนี่ยเคยไปด้วยกันด้วยอย่างเช่นก่อนหน้านี้ค่ะหมอเคยนั่งอยู่ในร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะร้านกาแฟร้านหนึ่งแล้วทีนี้ค่ะมันตั้งอยู่ในห้างแล้วมองออกไปข้างนอกค่ะมีคนกำลังทะเลาะกันตีกันแบบว่าคู่สามีภรรยาหรือแฟนกันเนี่ยแหละโอ้โหตีกันแบบว่าทะเลาะกันแต่ไม่ได้ตีกันแรงนะก็แบบเหมือนผู้หญิงก็ทุบสะบัดมืออย่างนั้นอย่างนี้ค่ะมันก็เป็นช่วงเวลาที่หมอและเขาเนี่ยได้นั่งมองกันแล้วก็แบบดูว่าจะเอายังไงดีควรที่จะออกไปช่วยควรที่จะออกไปยุ่งกับเขาไหมนะคะมันเป็นการที่เราเนี่ยนั่งสังเกตการอยู่นะแล้ววันหนึ่งค่ะหลังจากเลิกกันไปแล้วเนี่ยผ่านไปแล้ว2 ปีเรื่องนั้นเกิดเมื่อ2 ปีที่คบกันนะคะแล้วตอนนี้ก็เลิกกันไปแล้วค่ะสมมุติว่าเลิกกันไปเรียบร้อยแล้วเราก็ no contact มาแล้วเดือนหนึ่งนะคะแล้วปรากฏวันดีคืนดีค่ะเราก็ไปนั่งอยู่ที่เดิมนะคะแล้วมันก็มีคนทะเลาะกันอีกนะคะมันก็ทำให้เราเนี่ยได้หวนระลึกถึงเหตุการณ์ครั้งเก่าที่เราและเขาเนี่ยเคยนั่งอยู่ตรงนั้นร่วมกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะส่งข้อความไปใหม่นะคะว่าเธอต้องไม่เชื่อแน่เลยว่าวันนี้เจออะไรมาบ้างวันนี้ฉันเจออะไรมาบ้างมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากซึ่งไม่คิดเลยนะว่ามันเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกมันเหมือนเดจาวูมากๆนี่เขาจะต้องรู้สึกเฮ้ยเรื่องอะไรเกิดอะไรขึ้นเรื่องอะไรมันต้องอยากรู้แน่นอนมันต้องไปกระตุ้นต่อมอยากรู้ให้ตอบกลับมาแน่ๆว่าอยากรู้เรื่องอะไรหรออะไรอย่างนี้นะคะถ้าเขาถามกลับมาว่ามีเรื่องอะไรหรอนะคะเราก็ตอบกลับไปว่าจำได้ไหมว่าเมื่อก่อนเนี้ยที่เราไปนั่งร้านกาแฟด้วยกันแล้วมีคนทะเลาะกันแล้วตอนเนี้ยเราก็ไปนั่งอยู่ที่เดิมเลยที่เราเคยนั่งกับเธอเนี่ยแล้วตอนนี้เขาก็ทะเลาะกันใหม่มันเหมือนเดจาวูเกิดขึ้นเลยอะไรอย่างนี้นะคะมันเป็นข้อความที่ชวนให้มีการโต้ตอบค่ะไม่ใช่ว่าข้อความแบบธรรมดาเบสิกทั่วไปนะคะชวนให้หน้าเบื่ออย่างนั้นมันไม่มีใครตอบกลับแน่นอนนะคะลองดูค่ะนะบางคนเพิ่งSubscribeหมอใหม่เนอะก็ยังไม่ได้ย้อนเข้าไปดูคลิปที่มันอยู่ลึกๆมากเกินกว่านี้นะคะบางคนก็จะฟังแต่คลิปเดิมๆนะคะหัวข้อที่ตัวเองสนใจนะหัวข้อนี้หมอว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะเพราะใครหลายๆคนเนี่ยมาบ่นกับหมอว่าหลังจาก no contact แล้วส่งข้อความไปแล้วเงียบไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆทั้งสิ้นเพราะอะไรคะเพราะข้อความของคุณมันไม่น่าสนใจนั่นเองนะคะลองคิดดูก่อนจะส่งข้อความไปคุณมีเวลานั่งคิดนะคะแล้วยิ่งคนที่ no contact 30 วันคุณมีเวลาคิดทั้ง1 เดือนเลยนะว่าคุณจะส่งข้อความแบบไหนไปหาสมุดเล็กๆ1 เล่มค่ะหรือสมุดอะไรก็ได้นะที่มันจะแบบคุณสามารถจะหยิบมาเปิดได้ตลอดเวลาหรือออร์แกไนซ์ของคุณก็ได้ถ้าในออร์แกไนซ์มันก็จะมีด้านหลังเนอะที่เป็นให้เราจดโน้ตนะคะลองนั่งคิดดูค่ะว่าแฟนคุณชอบอะไรแฟนคุณสนใจอะไรนะคะและใกล้ๆวันแล้วหาข้อมูลค่ะเผื่ออย่างคิตตี้ของหมออย่างเงี้ยเผื่อมีจัดบูธอยู่ใกล้ๆวันที่เราจะทักเขากลับไปพอดีอะไรอย่างนี้เราก็รวบรวมข้อมูลไว้นะคะอันเนี้ยมันเหมือนเป็นอะไรที่เราเนี่ยจะต้องรวบรวมข้อมูลบ้างไม่ใช่ว่าใช้เซนส์หลับหูหลับตาส่งไปทั้งอย่างนั้นนะบางคนเนี่ยแบบโอ๊ยยุ่งยากไม่เอาก็ส่งไปเถอะตอบก็ตอบไม่ตอบก็ช่างมันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะคุณควรที่จะได้รับฟีดแบ็กที่ดีจากเขาพลังงานบวกจากเขากลับคืนมาก่อนนะ
นะคะมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีของคุณและเขาแน่นอนนะคะและข้อความที่คุณจะส่งไปในแนวนี้ค่ะมันก็ไม่ใช่มีเป็นเพียงแบบข้อความเดียวแล้วจบนะคะคุณควรจะส่งข้อความในแนวเนี้ยเรียกร้องความสนใจกระตุ้นความสนใจเขาสักหน่อยอย่างเงี้ยคุณควรจะส่งไปเรื่อยๆทุกวันนะคะแต่คุยกันวันนึงเนี่ย2-3 ข้อความพอนะเป็นการกระตุ้นเขาสักหน่อยก่อนนะคะในช่วงแรกกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเขากระตุ้นพลังงานบวกที่เขามีต่อคุณก่อนนะคะแล้วมันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีแน่นอนนะไม่ใช่ว่าแบบหลับหูหลับตาส่งไปทั้งอย่างนั้นแหละโอ้ย1 เดือนเอาไปทำอะไรนั่งหายใจทิ้งไปวันๆไม่ใช่นะคะ1 เดือนนี้คุณควรจะเอามาปรับปรุงดูแลตัวเองนะคุณควรจะมาคิดถึงข้อผิดพลาดที่คุณเนี่ยเคยทำมาก่อนและแนวทางในการแก้ไขนะคะเผื่อแบบว่าวันดีคืนดีได้กลับมาคุยกันแล้วเขาถามอีกว่าปัญหาที่เคยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันควรจะมีทางแก้ไขไหมหรือคิดว่ามันจะแก้ไขไปในทิศทางใดดีคุณจะได้มีคำตอบที่รองรับเอาไว้ตอบเขาได้กระทันหันได้ทันทีนะคะเมื่อเวลาที่เขาถามนั่นเองค่ะไม่ใช่นั่นดีทำไงดีอะแล้วมันจะทำให้เขามั่นใจอะไรไหมไม่เลยนะคะหมอแนะนำค่ะซื้อสมุดมา1 เล่มไม่ต้องหนามากนะคะใน1 เล่มนั้นนะเขียนมาเลยค่ะข้อดีข้อเสียของคุณข้อดีข้อเสียของเขาและที่ความสัมพันธ์นี้นะคะก่อนหน้านี้ค่ะมันเป็นอย่างไรมันเป็นมาอย่างไรเรื่องอะไรที่ทำให้คุณและเขาทะเลาะกันนะคะคุณเขียนทุกอย่างเลยค่ะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณและเขาใน1 เดือนที่คุณ no contact ไปนะคะไม่ใช่หายใจทิ้งไปวันๆนะหายใจทิ้งไปวันๆเนี่ยเปล่าประโยชน์มากนะและคนที่หายใจทิ้งไปวันๆเนี่ยบอกเลยว่า30 วันของคุณเนี่ยเสียไปโดยเปล่าประโยชน์แน่นอนค่ะและมันก็จะไม่ได้ผลด้วยนะคะหมอถึงบอกว่า no contact นี้มันไม่รับประกันผล 100% เพราะอยู่ที่แต่ละคนค่ะอยู่ที่แต่ละคนว่าเราเนี่ยได้มีการฝึกฝนเราได้มีการปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะเรามีการเพิ่มตรงนู้นนิดลดตรงนี้หน่อยบ้างหรือเปล่านะคะไม่ใช่ว่าถ้าคุณหายใจทิ้งไปวันๆอย่างเงี้ยno contact ของคุณก็เปล่าประโยชน์แน่นอนนะคะนอกจากจะฟลุกจริงๆนะคะเขาถึงจะยอมมาคืนดีด้วยเนาะแนะนำค่ะซื้อสมุด1 เล่มนะคะในนั้นเขียนไว้ทุกอย่างเลยค่ะที่คุณนึกได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับเขานะคะแล้วลองเอามานั่งอ่านดูค่ะมันจะทำให้คุณเนี่ยได้ไอเดียอะไรบางอย่างนะคะหรือมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีปัญหามันมีจุดอะไรบางอย่างที่เรามองข้ามไปอ่ะที่บางทีเราอยู่ใกล้เกินไปอ่ะเราก็จะมองไม่เห็นจุดนั้นนะคะและบางทีจิ๊กซอว์ชิ้นนั้นค่ะมันอาจจะเป็นเรียกได้ว่าอะไรเดียมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจิ๊กซอว์ชิ้นนั้นมันอาจจะเป็นอะไรที่บอกคุณก็ได้ว่าคุณเนี่ยควรจะไปต่อหรือคุณไม่ควรจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีนะคะลองดูค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะที่หมอแนะนำมาทุกอย่างมีประโยชน์จริงๆอยากให้ลองใช้ดูลองปฏิบัติดูนะคะสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะอย่าเปิดข้ามไปหรือว่าอย่าฟังผ่านๆไปนะคะเพราะมันช่วยได้มากจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะช่วงนี้ก็อาจจะหายหน้าหายตาไปสักนิดนึงนะคะเพราะว่างานยุ่งมากจริงๆนะคะและเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมอด้วยนะคะตอนนี้จะ 8,000 แล้วเย้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่คอยติดตามคอยรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย